นที่ถูกฟ้าสร้างมาให้ลบเลือนความเหงาด้วยกันว่าลูกฉันอาการหนักเลยเหรอทำไมถึงยังไม่ได้สติอาการก็ทรงๆนะคะแต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งดูแลคุณอาทิตย์อยู่ตลอดเลยนะคะโอ้ย หนูคือ หนูกับอาทิตย์เป็นแฟนกันมาสักพักแล้วค่ะแฟน ทำไมพี่ชายผมเขาไม่เคยพูดถึงคุณเลย นอกจากว่าคุณน่ะจะตั้งใจโกหก อาทิตย์เขามีแผลผ่าที่ขาหนีบ โอ้แผลยาวเหมือนกันเนาะ ป้าให้ลูกไปเยอะจริงๆเลย คือด้วยความที่ผมก็ทำงานแต่กับพวกเพื่อนๆเนาะภูวินหรือแบบว่าเด็กๆที่แบบอายุใกล้ๆกันแต่วันนี้เรื่องนี้จะมีรุ่นใหญ่หรือมีรุ่นพี่ค่อนข้างเยอะก็จะรู้สึกว่าเป็นอีกฟิลหนึ่งจะมีความจริงจังขึ้นมาหน่อย แล้วก็พวกพี่เขาก็ค่อนข้างเก่งครับผมถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์การแสดงแล้วก็จะมีแบบได้รับทักษะจากพี่ๆเขาบ้างแม่วางบนตักนะได้ในเรื่องมันต้องเปลี่ยนวันนี้หนูเปลี่ยนจะอีกคนนั่งตรงนี้ได้แล้วนี่แม่รู้ยังไงยะในครอบครัวป้าม้าเจ็กซิมทุกคนเนี่ยก็บอกเลยว่าแบบเป็นสีสันนะครับทำให้ครอบครัวของพวกเราเนี่ยมันดูน่ารักแล้วก็ดูมีความมันเฮฮามีสีสันมากขึ้นเขาเวลาซีนเนี่ยมันเข้าหลายๆคนอย่างเช่นซีนที่ไปโรงพยาบาลหรือว่าซีนที่บ้านเนี่ยมันทำให้กล้องต้องเก็บหลายมุมมากๆแล้วก็ต้องซ้อมเพื่อให้จังหวะคอมเมดี้มันก็ต้องมีแบบให้เป๊ะใช่ไหมฮะแล้วพอต้องซ้อมปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลานานมากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยถ้าซ้อมมันอยู่แล้วเขาเห็นว่ามันอันไหนที่สามารถใส่มันอิมพอไวส์ได้เนี่ยเขาใส่ปุ๊บแล้วมันก็จะหัวเราะแล้วก็ฮาตรงนั้นเลยคือผมว่าลำพังอ่ะเฉพาะตอนที่ซ้อมอ่ะก็เก็บไปเป็นได้อีกซีรีส์อีกเรื่องเลยนะเพราะมันตลกมากจริงบางทีหัวเราะยังจะ5 4 3ยังหัวเราะกันอยู่เลยแต่ก็ต้องแบบมีสมาธิแล้วก็เล่นซีนนั้นให้ได้ทั้งนี้ซีนนั้นบางทีเป็นซีนเครียดที่มีที่ไหนวะเนี่ยเอาจริงบอกเลย คืออยู่กับแม่ตุ๊กด้วยแล้วก็อยู่กับด้าอยู่กับพี่ซูเมธคือหลายคนอาวอคือทุกคนคือมันสนุกอ่ะมันหัวเราะอ่ะจนกว่าจะแบบแอคชั่นอ่ะถึงจะหยุดหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกเลยว่าถ้ามากันครบครอบครัวเนี่ยใช้เวลาในการถ่ายทำเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าตลกอ่ะมันจะต้องมีความแบบจังหวะโบ๊ะบะเธอพูดอย่างนี้มาฉันต้องสวนตรงนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เวลาอยู่กันเยอะเนี่ยสนุกด้วยแล้วก็ใช้เวลาด้วยแต่ก็ออกมาแล้วก็เราดูเองแล้วก็ขำอะไรอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกถึงมวลของแบบของพี่ๆรุ่นใหญ่เลยว่าแบบคือพอเขาเข้ากันแล้วมันสนุกมากก็มันเป็นวันที่เหมือนแบบไปถ่ายที่บ้านของคุณอาทิตย์อะไรเงี้ยของคุณอาทิตย์คุณทันแล้วก็เราก็ได้แบบเข้าซีนรวมกับเขาด้วยมันเป็นการถ่ายทำที่วุ่นวายสุดๆเพราะว่าคือทุกคนก็จะแบบว่ามี energy ที่มันต่างกันแล้วมันก็เลยแบบสนุกสนานแล้วบางทีก็แบบคุยกันไปคุยกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็ enjoy ค่ะแบบที่จริงก็อยากร่วมซีนใหญ่ๆกับพี่ๆรุ่นใหญ่แบบบ่อยๆเหมือนกันชอบมากสนุกหนูชอบฉากหมู่มวลฉากที่รวมพี่ๆทุกคนโต๊ะกินฉากโต๊ะกินข้าวเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตรงโต๊ะกินข้าวแบบมันจะมีซีนหนึ่งที่อยู่ดีก็บูมจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นค่ะต้องรอดูประทับใจเวลาเข้าซีนกับแบบพวกพี่ๆทุกคนมากแบบพี่ตุ๊กพี่ดาด้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนเขามีประสบการณ์มาเยอะมากแล้วเขาก็เก่งมากแบบเหมือนสมมุติเล่นไปทีนึงพี่กูบรีฟปุ๊บเขาแก้ได้เลยแล้วมันแบบหนูประทับใจมากเลยไม่ต้องรอเลยเป็นอะไรอะตกใจเชียวจะบอกว่าหิวกันแล้วใช่ไหมกองทัพเดินด้วยท้องเอางี้ทันอลันไปหยิบเอาเลยแก้วจานนู้นเอาจัดการอย่าช้าตลกนะพูดอย่างกับบ้านตัวเองอะเราไปด้วยคนจัดเองก็รู้ไงก็มันจะมีฉากที่แบบเวลาเล่าแบบคอมเมดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อนปรึกษาว่าทำยังไงดีอยากรู้จังเลยว่าพระเอกอ่ะเขารู้ความจริงหรือยังว่าเราอ่ะโกหกเรื่องแฟนเรื่องพี่อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบไปปรึกษาจะซื้ออะไรไปให้เขาดีทำเป็นฟอร์มแบบเฮ้ยอะไรดีอย่างเงี้ยเราก็จะหยิบของมาเป็นแบบอ่ะอันนี้เป็นของฝากแต่เวลาการเล่าของในละครอ่ะคือมันเป็นภาพเราพูดอย่างเงี้ยแต่เล่ามันเป็นภาพอย่างเงี้ยมันก็ยากทั้งจำบทแล้วก็ต้องไปจำบทอันนั้นด้วยแล้วก็เล่น acting ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากเป็นฉากที่มีนาอาทิตย์แล้วก็ทันอยู่ด้วยกันแล้วก็คือมีทันกับอาทิตย์กำลังจะต่อยกันเพราะว่าทันเข้าไปช่วยมีนาแต่ทีเนี้ยมันเป็นฉากที่มีนาเล่าให้ฟังคือเหมือนตัดปุ๊บแล้วเขามาเล่าให้ฟังเลยครับพอมันเป็นคอมเมดี้ปุ๊บอะผมเลยต้องเล่นไว้2แบบแรกก็คือเล่นปกติชกต่อยกันจริงๆทุกอย่างเป็นความเหมือนจริงหมดเลยอย่างที่2ก็คือหนังจีนนะพี่แบบเฮ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วมันสิ่งที่ยากมากคือมันขำมากๆครับแล้วผมก็เฮ้ยทำไมเล่นอันนี้แล้วกูชอบจังวะก็เลยเป็นซีนที่รู้ว่าซีนแบบนี้สนุกมากๆครับเดี๋ยวรอดูกันได้ครับคือเรื่องนี้จะมีฉากแบบนี้เยอะคือเป็นเรื่องเล่าจากคำพูดของคนคนหนึ่งซึ่งจะต้องเอาคำพูดของคนนั้นไปพากย์เหตุการณ์ผมก็คือมีเรื่องกับต่อยกับจอร์จในบ้านของมีนาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พี่ดาวฟังแล้วพอเล่าปุ๊บเขาก็จะเล่าเวอร์ใช่ไหมพอเล่าเวอร์เราก็ต้องไปถ่ายที่แอคชั่นที่มันเวอร์เก็บไว้ด้วยซึ่งมันตลกมากครับเราก็ต้องทำท่าแบบตามที่มีนาพูดเวอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอธิบายจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าอยากให้ลองไปดูว่ามันเหมือนการ์ตูนเลยครับเล่นเหมือนแบบเฮ้ยนี่เอาเรามาทำอย่างนี้ได้จริงๆเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยกับพี่กู่พุ่มกับเนี่ยทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วทั่ววงการนะคือเขาเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็แบบสนุกทั้งกำกับคือสบายอะค่ะแต่ว่าพี่กู่เขาจะไม่ชอบเลิกดึกเขาไม่ชอบแดด เราก็เช่นกันอย่างเงี้ยก็แบบโอ๊ยดึกแล้วเมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่จะเลิกอะไรเงี้ยไม่ใช่เราบ่นนะพุ่มกับบ่นก่อนอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากไหนยังไม่หมดเลยไม่มันเยอะไปไหนแล้วผมว่าพี่กูเหมาะกับคอมเมดี้มากกว่าดราม่าอีกนะผมว่าพี่กูมีเซนส์ของการที่จะเติมอะไรเข้าไปในฉากแล้วทำให้ฉากนี้มันแบบมันอร่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วกองนี้เป็นกองที่ชิลพอสมควรนะครับเราจะไม่เร่งก็จะมีเรื่องราวตลกผมว่าทุกครั้งที่พี่กู่เดินเข้ามาหลังจากที่เราซ้อมกันเสร็จสมมุติเราซ้อมกันเสร็จประมาณนึงแล้วพี่กู่จะเดินเข้ามาตอนสุดท้ายแล้วตบให้เนี่ยเขาจะมีอะไรดีๆมาหยอดให้ตลอดเลยแล้วทำให้ฉากนั้นเนี่ยมันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ประทับใจได้หมดนะดีใจปุ๊บนี่อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ได้เลยครับอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมโอเคนี่กระดาษตั้งเลยเก่งที่สุดอะโหถึงเราไม่ก็เก่งลองพี่กู่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าจะเลทหรืออะไรพี่กู่ก็เป็นคนยิ้มแล้วก็อารมณ์ดีเสมอซึ่งมันทำให้บรรยากาศในกองมันดีมากๆซึ่งผมเองก็บอกเลยว่ากองนี้เป็นกองหนึ่งเลยที่บรรยากาศแล้วในการทำงานทุกอย่างเนี่ยมันสมูทมันดีแล้วก็มันทำให้ทุกอย่างไปเร็วมากๆครับผมเองไม่เคยแบบมีความรู้สึกว่าไม่อยากมาทำงานที่นี่เลยไม่อยากมาถ่ายที่นี่เลยครับผมบอกนะวันแรกที่ผมมาถ่ายเรื่องนี้ผมแอบกลัวพี่กู่นะเพราะพี่กู่ก็เห็นแบบกำกับมาหลายเรื่องแล้วเจอทั้งดารารุ่นใหญ่เนี่ยกลัวแบบว่าเขาจะดุหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคือเขาไม่ดุเลยคือเวลาผมเล่นซีนเงี้ยเวลาเขาวอมาเสียงเขาเหมือนจะดุแต่เขาเดินมาด้วยความอารมณ์ดีแบบมาบอกพูดนู่นนี่นั่นแนะนำให้แก้ไขปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าทำงานพี่กู่สนุกดีครับมีโอกาสก็อยากร่วมงานด้วยอีกพี่กูน่ารักมากค่ะคือจริงๆตอนแรกหนูกลัวแล้วก็แบบเกรงมากเนื้อด้วยความเป็นแบบเราถ่ายเต็มๆเรื่องแรกอะเรายังไม่รู้จักใครเรายังไม่คุ้นเคยกับใครด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่กูน่ารักมากแบบไม่กดดันเลยแบบมันก็จะมีบางฉากที่แบบมันต้องหลายเทคหน่อยแต่ก็เขาก็เทคไทม์แล้วเขาก็แบบ
ไปโมโหกับเราแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีหลังจากนั้นพอแบบเริ่มชินกับกองมากขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างก็โฟลว์แล้วแบบพี่กูน่ารักมากนี่ว่าเป็นแบบโรแมนติกคอมเมดี้เลยแต่ว่าเอาจริงเส้นเรื่องของแจนอะไม่ค่อยมีเพราะว่าไม่ค่อยมีความแบบโรแมนติกคอมเมดี้เท่าไหร่เพราะว่าเราจะเป็นคนที่แบบมัวแต่ไปทวงของเราคืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่ค่อยเห็นมุมน่ารักอะไรมากแต่ว่าถ้าจะเป็นแบบฝั่งของจอร์จกับพี่นุ่นเนี้ยน่ารักมากบอกเลยแบบว่าคือด้วยพี่นุ่นเขาเป็นคนแบบน่ารักอยู่แล้วคือยิ้มแล้วคือเราเห็นเรายังรู้สึกแบบอุ้ยน่ารักเลยอ่ะแล้วด้วยความแบบจอร์จก็จะเป็นแบบคนแบบดูแบบอบอุ่นก็เลยดูแบบว่ามันเข้ากันมันดูแล้วมันแบบเชียร์น่ารักมากเวลาที่แบบเขาอยู่ด้วยกัน2คนเข้าซีน2คนเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นแต่เวลาที่ผมเห็นว่าเขาอยู่ในซีนรวมมันก็จะเป็นฟีลเหมือนแบบว่าต้องปิดบังคนในครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ของเขาทั้ง2คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็แอบไปเห็นฟุตที่เขาอยู่ด้วยกัน2คนมาก็เห็นว่าแบบดูน่ารักดีอะไรอย่างงี้เคมีคู่นี้เขาดีอยู่แล้วแล้วด้วยความที่แบบเขาเก่งกันมากๆทั้งคู่อ่ะมันก็จะแบบว่ามีมากองใช่ไหมก็จะมีซีนพี่นุ่นพี่จอร์จก่อนก็จะชอบไปแอบดูอะไรเงี้ยเขาเก่งอยู่แล้วหนูแบบชอบประทับใจเคมีเคใจก็คือก็ดีอยู่แล้วนี่มันบัตรพนักงานฉันนี่คุณเก็บมาทำไมอ่ะคุณเองก็น่าจะเป็นคนที่เก็บอะไรไว้เรื่อยเปื่อยไหมล่ะไม่ฉันเก็บเฉพาะสิ่งที่ฉันสนใจนั่นแหละผมก็เหมือนกันคุณที่จะพาความรักมาแทนความเหงาฉันเป็นคนน่าเบื่อจริงแหละจะมีไหมสักคนอ่ะที่มาตามฉันเพราะว่าฉันน่าสนใจมันยังอีลุงตุงนางไม่พอเนาะแกถึงไปแอบชอบน้องชายเขาอีกอะความเหงาไปด้วยกันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าซิงเกิลเพลงเหงาถูกหยิบไปใช้ในซีรีส์คนเหงาเรา2คนครับก็รู้สึกว่าเพลงนี้จะช่วยเพิ่มความเหงาเข้าไปอีกให้กับซีรีส์แล้วก็เคมีพี่นุ่นกับพี่จอยก็จะทำให้มันแบบออกมากลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับผมคนที่จะพาความรักมาแทนความเหงาคนที่จะเติมความรักสำหรับเพลงเหงาของฟุกนะครับก็คือจะเป็นเพลงที่พูดเกี่ยวกับคนที่แบบเหงาแล้วก็ต้องการหาใครสักคนหรือว่าคนที่อาจจะเหงาเหมือนกันมาแบบเหงาด้วยกันหรือว่าแบบมาคลายความเหงานั้นไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับผมคนที่จะเปลี่ยนคืนเหงาไม่ให้ลำพังจะมีจริงใช่ไหมคนที่ถูกฟ้าสร้างมาให้ลบเลือนความเหงาด้วยกันถ้าใครดูซีรีส์เรื่องโคตรเหงาแล้ว2คนแล้วแบบได้ยินเพลงเหงาของฟุกผ่านๆเนี่ยก็สามารถมาเปิดฟังเวอร์ชั่นฉบับเต็มได้นะครับมาช่วยกันฟังเยอะๆนะครับความเหงาที่ในใจอยากลบเลือนมันไปรักแท้ยังมีอยู่ใช่ไหมเรื่องนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าพรหมลิขิตมันมีอยู่จริงๆนะนี่ขึ้นได้ไม่ว่าเราจะเหงาแค่ไหนก็สามารถเป็นคนเหงา2คนที่มาเจอกันได้ครับ